ทุกคนชุดนี้เป็นยังไงบ้างชุดนี้มันก็สวยดีเนาะทุกคนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูโบมาใหม่แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่มาแล้วชุดนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างมันคือชุดเดียวกันค่ะชุดเมื่อตะกี้นี้กับชุดนี้มันคือชุดเดียวกันจริงๆแล้วว่ามันจะต้องใส่ด้านนี้เมื่อตะกี้เนี้ยครูโบใส่กลับด้านครูโบใส่เสื้อกลับครูโบใส่เสื้อกลับด้านครูโบเคยใส่ชุดเนี้ยกลับด้านแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้ออกไปนอกบ้านสอนนักเรียนออนไลน์ลงไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านมารู้ตัวว่าใส่เสื้อผิดด้านก็ตอนเย็นแล้วใส่เสื้อกลับด้านมาทั้งวันเลยถ้าพูดว่าใส่เสื้อกลับด้านมันจะมี2ความหมายนะแบบที่1แบบที่ครูโบทำให้ดูเอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้าหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือคุณใส่กลับแบบที่ตะเข็บมันอยู่ข้างนอกเวลาเราเจอคนแปลกหน้าที่ใส่เสื้อกลับเราจะทักเขาไหมเราจะเข้าไปบอกเขาไหมว่าคุณใส่เสื้อกลับนะเราจะบอกเขาไหมครูโบก็เคยเห็นคนแปลกหน้าที่ใส่เสื้อกลับด้านแต่ครูโบก็ไม่กล้าบอกเขานะกลัวเขาอายมันจะต้องใช้ความกล้ามากเลยนะในการที่จะไปบอกคนแปลกหน้าว่าคุณใส่เสื้อกลับด้านเคยมีคนแปลกหน้ามาทักครูโบเหมือนกันนะไม่ใช่เสื้อแต่เป็นหน้ากากน้องใส่หน้ากากกลับด้านครูโบก็ขอบคุณมากเลยค่ะครูโบขอบคุณเขาเพราะว่าอยากให้เขารู้สึกดีที่เขากล้าบอกเราหรือเวลาที่เราขี่จักรยานแล้วเราลืมเอาขาตั้งจักรยานขึ้นคนที่ขี่จักรยานสวนเรามาหรือคนที่ขี่จักรยานตามหลังเรามาบางครั้งเขาก็บอกนะคุณลืมเอาขาตั้งขึ้นแล้วเขาก็ขี่ไปเราก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องใช้ความกล้าในการบอกคนแปลกหน้าเราก็ขอบคุณเขาครูโบเคยยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เมื่อก่อนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมองครูโบแปลกๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วเขาก็มาทักน้องมีแมลงสาบไต่หลังอยู่แมลงสาบแมลงสาบครูโบก็ปัดแมลงสาบออกแล้วก็ขอบคุณเขาเพราะครูโบมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นครูโบในบางเรื่องครูโบก็ไม่กล้าบอกคนอื่นนะแต่ครูโบก็ชื่นชมคนอื่นเสมอเลยที่มีความกล้าที่จะบอกเรื่องแบบนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งครูโบเรียนอยู่ที่มหาลัยวิชานี้มีคนเรียนไม่เยอะมีประมาณ 4-5 คนแล้วทุกคนก็เป็นผู้หญิงหมดเลยนะเราก็นั่งกัน2 แถวหน้าครูที่สอนเป็นผู้ชายแล้ววันนั้นครูลืมรูดซิปพวกเราก็ไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่กล้าบอกเขาว่าอาจารย์คะอาจารย์ลืมรูดซิปเราไม่กล้าพูดเราจะบอกเขายังไงเขาก็จะต้องอายมากใช่ไหมแต่ถ้าเขาไปรู้เองว่าเขาลืมรูดซิปดีกว่าหรือเปล่าเขาจะอายน้อยกว่านะพวกเราก็คิดว่าเดี๋ยวตอนที่เขาเข้าห้องน้ำเขาก็คงจะรู้ล่ะว่าเขาลืมรูดซิป
พวกเราก็เลยอยากให้เขาอะรู้ด้วยตัวเองดีกว่า ทุกคนคิดยังไงอะคุณกล้าบอกอะไรแบบนี้กับคนแปลกหน้าไหมวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ